หลังฉีดไปแล้วเราก็จะดูแลเรื่องอาการข้างเคียงก่อนเมื่อหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าภูมิคุ้มกันขึ้นในระดับที่จะช่วยร่างกายเราให้มีการป้องกันต้องหลัง2 อาทิตย์ไปแล้วหลัง2 อาทิตย์ไปแล้วนะฮะที่จะมีภูมิคุ้มกันนะครับช่องใหม่พันธรักษาของเรามีข่าวดีมาบอกหากเรามียอด Subscribe ครบ 1,000 Subscribe เราจะแจกรางวัลมูลค่า 100,000 บาทกติกาง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้นะคะอย่าพลาดมาเป็นผู้โชคดีกับเรานะแล้วถ้าอย่างเราฉีดไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอการปฏิบัติตัวหลังการฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยค่ะเราจะต้องใส่หน้ากากป้องกันยังต้องล้างมือหรือว่าเราสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติเลยไหมคะอันที่1เนี่ยครับหลังฉีดไปแล้วเราก็จะดูแลเรื่องอาการข้างเคียงก่อนเมื่อหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าภูมิคุ้มกันกว่าจะขึ้นในระดับที่จะช่วยร่างกายเราให้มีการป้องกันต้องหลัง2 อาทิตย์ไปแล้วหลัง2 อาทิตย์ไปแล้วนะฮะถึงจะมีภูมิคุ้มกันนะครับโดยเฉพาะภูมิคุ้มกันจะดียิ่งขึ้นต้องหลัง2 อาทิตย์หลังเข็ม2ด้วยซ้ำนะแต่ยังไงก็ตามหลัง2 อาทิตย์หลังเข็ม1ก็กันได้บ้างแล้วนะครับทีนี้วัคซีนที่เราฉีดกันไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ตามแต่ในอเมริกาถึงแม้จะฉีดไฟเซอร์ฉีดแล้วถามว่าเป็นได้ไหมได้ในอเมริกาเนี่ยฉีดไฟเซอร์เยอะแยะเลยตอนนี้เขารายงานฉีดแล้วเป็นร่วม10,000 คนแล้วนะครับแม้ที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังเป็นเนี่ยร่วม10,000 คนแล้วนะเขาเคยรายงานก่อนหน้านี้เนี่ยมัน 5,000 คนแต่ตอนนี้ร่วม10,000 คนแล้วนะครับทีนี้เมื่อฉีดวัคซีนไม่ได้ป้องกัน 100%วัคซีนทุกตัวไม่ได้ป้องกัน 100%เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือว่าแนวทางการปฏิบัติเราก็ยังคงให้อยู่ใน New Normal นะฮะเรายังมีความเชื่อว่าถ้าฉีดวัคซีนได้เยอะๆแบบอิสราเอลนะฮะแบบอิสราเอลที่ฉีดได้เร็วที่สุดนะครับถึงเวลานั้นเนี่ยนะครับเราอาจจะเปลี่ยนการอยู่ภาวะจาก New Normal เป็น Next Normal อาจารย์คะแล้วอย่างถ้าเรารับวัคซีนแล้วเนี่ยเรายังต้องป้องกันตัวเองจากไวรัสอยู่ไหมคะการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับวัคซีนนี่ไม่ได้ป้องกัน 100% นะครับการฉีดวัคซีนจุดมุ่งหมายตอนนี้ก็คือลดความรุนแรงของโรคลงไม่ให้เสียชีวิตไม่ให้ต้องนอนโรงพยาบาลนะถ้าไม่เสียชีวิตไม่นอนโรงพยาบาลเนี่ยภาระในการดูแลการรักษาในเรื่องเตียงในเรื่อง ICU มันเบาลงไปแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็เหมือนกับเป็นโรคหวัดธรรมดาโรคหนึ่งนะครับแน่นอนนะครับเมื่อมันป้องกันได้ไม่ 100% หลังฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็คงยังจะต้องปฏิบัติตัวเหมือนเดิมนะคือวิถีชีวิตใหม่นี่อยู่ไปก่อนนะจนกว่าทุกคนหรือทั่วไปหมดมีภูมิคุ้มกันแล้วถึงเวลานั้นเนี่ยนะครับเราค่อยมาพิจารณากันว่าการดำรงชีวิตในอนาคตจะต้องเป็นแบบ next normal นะครับภาวะปกติในอนาคตซึ่งภาวะปกติในอนาคตอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกก็ได้นะครับเช่นบอกว่าต่อไปนี้สถาปนิกถ้าจะดีไซน์เก้าอี้แทนที่จะต้องเก้าอี้ห่างแค่นี้ก็ห่างมาอีกหน่อยได้ไหมสมมติเนี่ยนะฮะผมเองเนี่ยผมไปที่ไหนก็ตามแต่ตอนนี้เนี่ยผมเห็นเก้าอี้แถวเอากากบาทมากากบาทผมบอกซื้อมาไม่คุ้มเลย ซื้อมาไม่คุ้มเลยว่ามีอย่างที่ไหนเขาทำเก้าอี้มาแล้วไม่ให้นั่งยังไงคะคุณหมอดูไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน Next Normal เนี่ยอาจจะต้องมีการดีไซน์ใหม่แบบบ้านแบบอะไรต่างๆก็อาจจะต้องดีไซน์ใหม่ว่าทำยังไงก็ตามเมื่อเวลามีโรคระบาดเนี่ยจะทำยังไงให้มันโปร่งให้อะไรต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นจะให้เห็นเลยว่าอนาคตเนี่ยมันคงจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับทีนี้บอกว่าเรื่องของการลงทะเบียนการอะไรต่างๆนี่นะครับเราเนี่ยต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยไปฉีดวัคซีนเมื่อต้องการให้ทุกคนไปฉีดวัคซีนเนี่ยคิดว่านะฮะแน่นอนเราก็อยากให้ทุกคนลงทะเบียนการลงทะเบียนเพื่อไปฉีดวัคซีนมันก็มีข้อดีก็คือว่าถ้ามันมีการจองวันนะครับเช่นว่าโรงพยาบาลนี้วันนี้รับได้300 คนเมื่อเต็ม300มันจะได้ไม่โอเวอร์โหลดหรือไม่งั้นเนี่ยไปถึงไปเข้าคิวออกันครับเข้าคิวเยอะแยะแล้วก็ไปหนาแน่นเนี่ยนะฮะมันก็จะไปแพร่กระจายโรคนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าจะกระจายวันออกไป
แต่เอาเข้าจริงๆแล้วขณะนี้เนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่าการลงทะเบียนเนี่ยมันมีความยุ่งยากพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อยุ่งยากพอสมควรเนี่ยผมคิดว่าในกทมเนี่ยตอนนี้มีภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาช่วยมากไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ยมาเปิดสถานที่เพื่อให้ฉีดวัคซีนเพราะจุดมุ่งหมายก็คือว่าเราต้องการฉีดวัคซีนให้ได้เป้าหมายให้เร็วที่สุดแล้วทางกทมที่ตั้งไว้เนี่ยนะครับก็คือว่าจะต้องให้บรรลุเป้าหมายให้ได้ภายใน2 เดือนซึ่ง2 เดือนเนี่ยการฉีดวัคซีนให้กับคน5 ล้านคนเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ60 วันจะต้องฉีด5 ล้านโดสนะครับอย่างน้อยนะฮะเพื่อให้อย่างน้อยคนหนึ่งได้เข็มหนึ่งให้ได้5 ล้านโดสนะครับเพราะฉะนั้นก็เราลองหาร60 วันดูว่าวันหนึ่งจะต้องฉีดเท่าไหร่นะครับแต่ผมเชื่อว่ามีความเป็นไปได้เพราะว่าผมเห็นภาคเอกชนนะครับกระตือรือร้นมากที่จะเข้ามาช่วยนะครับเมื่อเข้ามาช่วยแบบนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะความเป็นไปได้หรือไม่ได้อยู่ที่ประชาชนด้วยว่าให้ความร่วมมือประชาชนจะต้องพร้อมใจกันให้ความร่วมมือไปฉีดวัคซีนกันนะครับนะผมก็อยากจะบอกนะฮะว่าทุกอย่างมันมีอาการข้างเคียงนะครับนะฮะแต่อาการข้างเคียงมันไม่ได้เยอะหรอกผมไปที่ไหนผมพูดทุกทีนะฮะว่าฉีดวัคซีนเนี่ยถามว่ามีอาการข้างเคียงไหมมีแต่อาการข้างเคียงของการฉีดวัคซีนเนี่ยถ้าผมเปรียบเทียบเนี่ยผมเปรียบเทียบว่ามันน่าจะน้อยกว่าที่ผมข้ามถนนที่สีลม นะครับนะฮะถ้าผมข้ามถนนที่สีลมเนี่ยนะครับโอกาสอุบัติเหตุเนี่ยมันเยอะเหลือเกินในบ้านเรานี่นะฮะถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับลองให้ผมข้ามถนนสัก100,000 ครั้งนะครับหรือ1,000,000 ครั้งตรงนั้นเนี่ยนะฮะโอกาสเกิดอุบัติเหตุมีแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าผมรู้ว่าตรงนี้ข้ามแล้วจะมีอุบัติเหตุผมก็ต้องพยายามหาลดวิธีการให้เกิดอุบัติเหตุให้น้อยที่สุดเช่นผมจะต้องข้ามทางม้าลายหรือไม่งั้นผมจะต้องข้ามบนสะพานลอยเพื่อไม่ให้มีอุบัติเหตุทำนองเดียวกันการฉีดวัคซีนเนี่ยเรารู้ว่ามันอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้เขาก็พยายามหาสะพานลอยให้วัคซีนพยายามหาทุกอย่างจะเห็นไหมครับว่าทำไมฉีดวัคซีนเราไม่เคยมีการประกาศแบบนี้มาก่อนเลยว่าเมื่อฉีดวัคซีนแล้วคุณจะต้องนั่งรอครึ่งชั่วโมงแล้วไม่เคยมีการฉีดวัคซีนที่ไหนในเมืองไทยที่มีการเตรียมพร้อมแบบครั้งนี้ที่ฉีดวัคซีนจะต้องมีหมอสแตนด์บายอยู่ที่ฉีดวัคซีนจะต้องมีเครื่องมือพร้อมช่วยเหลือเครื่องช่วยชีวิตได้อย่างทันทีเราไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันเราไปฉีดอะไรกันไม่เห็นมีใครมาเตรียมตัวแบบนี้นะเพราะฉะนั้นก็เปรียบเสมือนว่าตอนนี้นะครับเขาก็พยายามสร้างสะพานลอยนะครับให้เราในการข้ามถนนนะฮะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนสบายใจได้ครับแล้วก็เชิญชวนกันทุกคนให้ไปฉีดวัคซีนให้มากที่สุดเพื่อเราจะบรรลุถึงเป้าหมายปลายทางให้ได้เร็วที่สุดจะได้กลับมาใช้ชีวิตเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตแบบปกตินะเศรษฐกิจสังคมการสูญเสียชีวิตและทางชีวิตและร่างกายของเรานะจะได้ลดน้อยลงนะครับและอย่างที่อาจารย์ยงพูดเมื่อสักครู่ในเรื่องของ next normal สำหรับความคิดของอาจารย์ยงเนี่ยค่ะการเป็น next normal เนี่ยในภาคธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรือว่า wellness หรือว่าพวกคลินิกที่ให้บริการวัคซีนอาจจะมีเกิดขึ้นในอนาคตนี้ค่ะคุณหมอคิดว่ามาตรการในการดำเนินธุรกิจในอนาคตอย่างเช่นโต๊ะที่คุณหมอบอกว่าอาจจะมีระยะห่างมากขึ้นหรือว่าภาคธุรกิจอุตสาหกรรมในเรื่องของความงามคลินิกหรือว่าการแพทย์อย่างเงี้ยค่ะควรจะปรับเปลี่ยนในอย่างไรคะคือในอนาคตเนี่ยนะครับผมว่าทุกคนคงต้องมองแล้วทุกคนจะเน้นสุขภาพเนี่ยก่อนเพื่อนเลยนะครับเพราะเราเห็นว่าเราซัฟเฟอร์กับสุขภาพเนี่ยค่อนข้างมากนะครับเพราะในอนาคตเนี่ยนะครับผมคิดว่าคนหลายคนเนี่ยจะคอนเซิร์นกับสุขภาพของตัวเองอย่างมากแต่ที่จริงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็คอนเซิร์นเรื่องของสุขภาพมากขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะจะเห็นได้เลยว่าทำให้เราเนี่ยมีอายุขัยยืนยาวขึ้นนะครับปีที่ผมเกิดนะครับอายุเฉลี่ยของคนไทยเนี่ย49 ปีผมบอกโอ้โหปีที่ผมเกิดนี่อายุเฉลี่ย49 ปีเองอะแต่มาถึงตอนนี้นะฮะ70 ปีผ่านมาอายุเฉลี่ยของคนไทยจาก49 ปีขณะนี้อยู่ที่76 ปีโอ้ขึ้นมาหลายเท่าจาก49ขึ้นมา76 ปีแล้วเด็กเกิดวันนี้ที่อายุเฉลี่ย76 ปีผมจริงจะบอกว่าเด็กเกิดวันนี้อายุขัยของเขาอาจจะเกิน100 ปี
ถูกไหมอายุเฉลี่ยก็อาจจะเกิน100 ปีด้วยทุกอย่าง เทคโนโลยีที่พัฒนา ทุกอย่างที่ดีขึ้นนะฮะเพราะว่าช่วง50 ปี70 ปีเนี่ยอายุเฉลี่ยของคนไทยขึ้นมาถึง25 ปียาวขึ้นอีก25 ปีนะฮะแล้วถ้าตอนนี้นะครับเราคิดดู76นะเด็กเกิดวันนี้อีก70 ปีข้างหน้าเนี่ยถ้าบอกว่าอายุไขยืนยาวขึ้นอีก25 ปี โอ้ ก็เกิน 100 กว่าปี 100 แล้ว แน่น นะ อนนะครับนะฮะเกิน100 แน่นอน ผมมีความมั่นใจเลยว่าลูกใครก็ตามแต่ที่เกิดมาวันนี้อายุจะเกิน100 ปี อืม ครับ ค่ะ ปลอดภัยมั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะคุณหมอ ก็เดี๋ยวจะต้องหาแอปพลิเคชันไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดแล้วล่ะค่ะ อันนี้ลิตามีคำถามจากทางบ้านนิดนึงนะคะคุณหมอเองเนี่ยฉีดหรือยังคะ ฉีดแล้วครับ ฉีดแล้ว นรับ ใช่ไหม น คะ รับขอให้สบายใจแม่จริงๆแล้วผมจะแนะนำใครเนี่ยนะฮะผมก็ต้องฉีดก่อน ผมฉีดวัคซีนวันเดียวกับที่ฉีดนายก อ๋อวันเดียวกับที่ฉีด วัน ท่าน ที่ นา ผม ยก ฉีดนายกให้ ค่ะ ผมก็เตรียมเสื้อแขนสั้นไปเรียบร้อยแล้ว อ๋อ นะครับนะฮะเตรียมฉีดเลยวันนั้นนะครับ ค่ะ และตอนนี้เนี่ยผมตรวจวัดภูมิต้านทานแล้ว ภูมิต้านทานผมเนี่ยใกล้เคียงกับคนที่ติดเชื้อ อืม เพราะเราทำตรวจห้องปฏิบัติการด้วย ผม ค่ะ บอกได้เลยเปรียบเสมือนว่าผมตอนนี้เนี่ยนะครับเคยติดเชื้อมาแล้ว1 ครั้ง อืม ติดเชื้อโควิดนะฮะโดยที่ผมไม่มีอาการเลย ค่ะ แต่ภูมิผมเท่ากับภูมิที่คนที่เคยติดเชื้อมาแล้ว1 ครั้ง ค่ะ และพอผมฉีดเข็มที่2นะครับแน่นอนครั้งนี้เนี่ยผมจะสูงกว่าคนที่เคยติดเชื้อมาแล้วถูกไหมครับนะฮะ ค่ะ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะเชิญชวนเลยครับว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยถ้าบอกว่าอาการข้างเคียงเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่ายังน้อยกว่าสมัยที่ผมเป็นเด็ก อืม ๆแล้วก็สมัยที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ยฉีดวัคซีนที่โรงเรียนนะฮะถ้าใครรุ่นนี้ก็คงจะรู้ว่าเราฉีดวัคซีนไทฟอยด์ที่โรงเรียน ค่ะ ไอวาตกโรคที่โรงเรียน อาการข้างเคียงนั่นถึงจะถึงว่าแน่จริงนะครับฉีดกลับไปแล้วตอนเย็นถ้าใครไม่เป็นไข้นี่ผิดปกติเลย อ๋อ นะครับฉีดกลับไปแล้วเนี่ยเป็นไข้แขนบวมยกไม่ได้ ยกมือยังไม่ขึ้นเลยนะครับนะฮะแต่วัคซีนสมัยนี้เนี่ยนะมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะแต่เรื่องของการเป็นไข้เป็นปฏิกิริยาต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดานะผมยกตัวอย่างง่ายๆเองก็ได้ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยถ้าถามบอกว่าฉีดวัคซีนที่สุนัขบ้า ค่ะ ตั้งแต่สมัยหลุยส์พาสเตอร์จนมาถึงรุ่นผมจบแล้วผมยังได้มีโอกาสฉีดให้คนอื่นคือฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าฉีดรอบสะดือครับนะฉีด17 เข็ม21 เข็มเราลองไปถามญาติผู้ใหญ่ดูก็ได้ ค่ะ นะฉีดไปแล้วถามว่ามีไข้ไหมมีแล้วก็ต้องฉีดทุกวันฉีดทีก็บวมแดงร้อน อืม นะฮะจนหาตำแหน่งที่ฉีดไม่ได้เลยไปฉีดหน้าท้องนะฉีดหน้าท้องวนไปเรื่อยๆ21 ครั้ง ค่ะ 17 ครั้งเราลองนึกดูขนาดสมัยเมื่อก่อนนี้เราก็ยังฉีดกันได้นะครับและมาสมัยนี้นะครับอาการข้างเคียงเนี่ยน้อยกว่าวัคซีนสมัยเมื่อก่อนเยอะครับ ก็เราต้องร่วมมือกันนะคะหมอยง ครับนะครับ ใช่ ผมคิดว่ามันจะวิกฤตครั้งเนี้ยจะยุติได้ ค่ะ ถ้าทุกคนร่วมมือร่วมแรงนะฮะช่วยกันการฉีดวัคซีนครั้งนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่เพื่อตัวเรานะครับเราเพื่อทุกคนที่เรารักนะฮะเพื่อคนใกล้เคียงของเรา แล้วถ้าทุกคนฉีดมากๆก็เพื่อประเทศชาติของเรานะครับให้กลับคืนเข้าสู่ภาวะปกติ ทำวันนี้เพื่อคนที่เรารักและประเทศชาติของเรานะคะ ครับ ถ้าคุณถูกใจคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกข้างใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ คนที่เคยเป็นโควิดแล้วเนี่ยนะครับถามว่าเป็นแล้วเป็นอีกได้ไหมทั่วโลกนี่ยืนยันแน่ชัดแล้วว่าเป็นโควิดแล้วสามารถเป็นซ้ำได้อีก